ตัวนี้คือแรงจ่าย12โวลต์จากแบตลิเธียมไอออนนะครับเดี๋ยววัดไฟให้ดูนะฮะนี่นะครับ12โวลต์ครับตัวนี้เป็น 12.4 นะฮะเดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับเสียบปลั๊กเลยนะฮะเสียบไฟ DC นะครับไฟกระพริบนะครับตัวนี้นะฮะไฟกระพริบนะครับก็เปิดเชื่อมต่อบลูทูธนะครับบลูทูธตัวนี้นะครับ HCHRF20 นะครับเสียงเบสเสียงแหลมนะครับปรับเสียงแหลมครับนี่เสียงแหลมครับนี่เสียงเบสครับ